ครับผมเบนนะฉายาที่ผมได้ตั้งแต่เด็กๆส่วนมากเขาก็เรียกผมว่าไอ้หลังแบบฝรั่งเพราะก็อย่างที่ว่านะครับผมเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษเนาะซึ่งก็ปกติกับแบบคนลูกครึ่งทุกคนอ่ะก็จะโดนเรียกว่าไอ้หลังฝรั่งอย่างเงี้ยตลอดครับผมตอนเด็กๆเนาะจนโตมาก็ยังมีคนเรียกเหมือนเดิม อย่างเพื่อนสมัยตั้งแต่ประถมมัธยมไงก็ยังเรียกผมว่าไอ้หลังไอ้ฝรั่งเหมือนเดิมต่อมานะครับผมก็จะมีเอ่อพอได้เข้าวงการเนาะผมอะคือทุกคนจะต้องมีแฮชแท็กของตัวเองใช่ไหมครับผมแฮชแท็กประจำตัวซึ่งอย่างของผมเนี่ยจะได้คำว่าหมาป่าเบนจามินซึ่งหนึ่งบวกด้วยที่เบนน่ะชอบ